สวัสดีครับ ตอนรับเพื่อนซีผู้ฟังที่คนเข้าสู่รายการ Inside AI Brief นัดพิเศษของเราครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันแบบเต็มสูบเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโจทย์หลักที่น่าตื่นเต้นมากนะคะ คือการมาชำแหละผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2569 ของบริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชน หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ GGC ค่ะ ใช่ครับข้อมูลอ้างอิงที่เราจะเอามากางบนโต๊ะวิเคราะห์วันนี้เนี่ยมาจากหลายแหล่งระดับท็อปเลยนะครับทั้งงบการเงินอย่างเป็นทางการบทวิเคราะห์จาก InnovestX ข้อมูลจาก Fitch Ratings แล้วก็ยังมีข่าวเศรษฐกิจจากทางประชาชาติธุรกิจแล้วก็ไทยรัฐด้วยครับเอาจริงๆนะครับพอผมอ่านข้อมูลทั้งหมดเนี่ยภาพแรกที่ลอยเข้ามาในหัวผมเลยคือ GGC ตอนนี้เหมือนกับแบบเป็นเมล็ดพันธุ์สีเขียวที่เริ่มแตกกิ่งก้านใหม่ออกมาหลังจากที่ต้องทนฝ่าฟันฤดูหนาวอันโหดร้ายของอุตสาหกรรมเคมีมาตลอดปีที่ผ่านมาครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ เพราะว่าฤดูใบไม้ผลิของ GGC เนี่ยมันเริ่มสะท้อนออกมาให้เห็นผ่านตัวเลขผลประกอบการที่มันเบ่งบานแบบชัดเจนมากๆในไตรมาสนี้เลยค่ะ โอเคลองมาแกะรอยเรื่องนี้กันทีละประเด็นดีกว่าครับ เริ่มที่หัวข้อ GGC Q1/69 พลิกกำไร 96 ล้าน เจาะแผน Bio Complex และจุดรับรั่งทอง แค่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าไตรมาสแรกเนี่ยเขาประกาศกำไรสุทธิออกมาที่ 96.44 ล้านบาท ใช่ค่ะ คิดเป็นกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ก็ 0.09 บาทค่ะ ซึ่งมันพลิกกลับมาแบบน่าประทับใจมากนะครับ เพราะว่าถ้าไปดูช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยเขาเคยขาดทุนไปถึง 206.15 ล้านบาทเลยนะครับ โหสวิงกลับมาแรงจริงๆค่ะ แล้วถ้ารวมรายได้ทั้งหมดในไตรมาสนี้ก็อยู่ที่ 5,489 ล้านบาท คือโตขึ้น 6% ถ้าเทียบกับปีก่อน แล้วก็โต 17% ถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วด้วยนะคะ แล้วการสวิงกลับระดับเกือบ 300 ล้านบาทภายในปีเดียวแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่โชคช่วยแน่ๆครับ มันเกิดจากอะไรครับเนี่ย คือถ้าเจาะลงไปดูนะคะ พระเอกของรอบนี้คือปริมาณการขายที่มันพุ่งแรงมากค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเมทิลเอสเตอร์หรือพวก B100 ที่เราคุ้นเคยกัน ตัวนี้โตขึ้นถึง 21% เลยค่ะ โห 21% เลยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีกลุ่มแฟตตี้แอลกอฮอล์อีกตัวที่โตตามมาติดๆที่ 22% ค่ะ แต่ว่ายอดขายโตอย่างเดียวมันไม่พอหรอกค่ะ เบื้องหลังจริงๆ คือการคุมต้นทุนที่เฉียบขาดมาก แบบว่ายอดขายโตแต่หลังบ้านก็ต้องประหยัดด้วยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เขาทำผ่านแคมเปญภายในที่ชื่อว่า GTC Taking the Future ค่ะ ซึ่งเป้าหมายแคมเปญนี้คือต้องการลดต้นทุนให้ได้ 150 ล้านบาทต่อปีเลยนะคะ แล้วเขาทำได้ตามเป้าไหมครับแคมเปญนี้ ทำได้ดีเลยค่ะ ในไตรมาสนี้เขากดต้นทุนการผลิตลงไปได้ถึง 18% เลย หลักๆ ก็มาจากการคุมอัตราการใช้กำลังการผลิต หรือว่า utilization rate ให้อยู่ในระดับสูงค่ะ เดี๋ยวนะครับตรงเรื่อง utilization rate เนี่ยขอผมทำความเข้าใจแป๊บหนึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้ไปลงทุนสร้างโรงงานใหม่ หรือซื้อเครื่องจักรใหม่เพื่ออัพยอดขายใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เขาใช้ของที่มีอยู่เดิมนี่แหละค่ะ อ๋อ คือเขาก็แค่เดินเครื่องจักรตัวเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้ทำงานหนักขึ้น เต็มกำลังมากขึ้น พอผลิตของเยอะขึ้น ต้นทุนคงที่เอาไปหารเฉลี่ยต่อชิ้น มันก็เลยถูกลงใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ อธิบายแบบนี้เป๊ะเลยค่ะ พอต้นทุนต่อหน่วยลดลง มาจิ้นมันก็กว้างขึ้น แล้วก็ยังมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาบวกเพิ่มอีก 29 ล้านบาทด้วยนะคะ แถมปีก่อนเนี่ยเขามีส่วนแบ่งขาดทุนจากธุรกิจเอทานอลมาฉุด แต่มารอบนี้ไม่มีตัวถ่วงนั้นแล้วค่ะ การลดต้นทุนมันก็ดีอยู่หรอกครับ แต่ว่าผมสงสัยว่ามันจะทำให้เติบโตได้จริงในระยะยาวหรือเปล่า คือการที่ยอดขาย B100 โต 21% เนี่ย มันมาจากฝีมือการขายล้วนๆ หรือว่าเอาจริงๆ แล้วมันมีปัจจัยภายนอก หรือนโยบายอะไรคอยอุ้มอยู่ครับ เป็นคำถามที่จี้ถูกจุดมากค่ะ เพราะสิ่งที่เราต้องดึงภาพกว้างระดับมหาภาคหรือแมคโครมาเชื่อมโยงตรงนี้เลยก็คือ วิกฤตพลังงานค่ะ วิกฤตพลังงานระดับโลกเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะความตึงเครียดในตะวันออกกลาง หรือที่เราได้ยินข่าวเรื่องวิกฤตช่องแคบฮอร์มุซนะคะ อ๋อ ที่มันกระทบการขนส่งน้ำมันดิบใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์นั้นมันดันให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์พุ่งไปแตะระดับ$100สหรัฐต่อบาร์เรลเลยนะคะ โอ้โห ถ้าน้ำมันดิบโลกแพงขนาดนั้น พอมันสะท้อนกลับมาที่ปั๊มน้ำมันบ้านเรา ต้นทุนภาคการขนส่งโลจิสติกร้องจากแน่ๆครับ
สิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้ก็คือ รัฐบาลไทยเขาก็ต้องเข้ามาแทรกแซงค่ะ เพื่อคุมต้นทุนค่าขนส่งไม่ให้มันกระทบค่าครองชีพประชาชน รัฐก็เลยเร่งอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซล B20 ให้มันถูกกว่า B7 ถึง 5 บาทต่อลิตรเลยค่ะ อ่าฮะ พอรัฐอุดหนุนให้ B20 ถูกกว่า รถบรรทุกก็ต้องหันมาเติม B20 กันหมด ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะทฤษฎี substitution effect หรือผลกระทบจากการทดแทน พอน้ำมันปิโตรเลียมแพง รัฐบาลก็ต้องใช้กลไกทางนโยบาย ดึงเอาน้ำมันปาล์มดิบหรือ CPO ในประเทศ มาใช้ผลิต B10 และ B20 เพื่อความมั่นคงทางพลังงานค่ะ ผมเห็นภาพเลยครับ มันเหมือนกับว่ารัฐบาลกำลังใช้ปาล์มน้ำมันของเกษตรกรไทย เป็นโชคอัพคอยซับแรงกระแทกจากราคาน้ำมันโลกที่ผันผวนเลยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เป๊ะมากค่ะ พอความต้องการไบโอดีเซลมันพุ่งพรวดแบบนี้ GGC ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญในการผลิต ก็เลยได้รับอานิสงส์ยอดขาย B100 ไปแบบเต็มๆเลยค่ะ แล้วนอกจากความต้องการในไทย ผมได้ยินมาว่าความต้องการไบโอดีเซลณตลาดโลกก็ดันราคาน้ำมันปาล์มดิบให้สูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อย่างอินโดนีเซียเขาก็มีนโยบาย B50 ออกมาดูดซัพพลายปาล์มออกจากตลาดโลกไปอีก พอราคา CPO ปรับตัวสูงขึ้น GGC ก็โชว์เก๋าด้วยการบริหารจัดการสต็อกได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ อ๋อ หมายความว่าเขาซื้อตุนไว้ตอนราคาถูกเหรอครับ ประมาณนั้นค่ะ ทำให้ไตรมาสนี้เขาบันทึกกำไรจากสต็อกหรือ Inventory Gain เข้ามาได้อีกประมาณ 20 ล้านบาทเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับเพื่อนซีผู้ฟัง คือเราต้องมองแบบเป็นกลางด้วยนะครับว่านโยบายพลังงานพวกนี้เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของภาครัฐที่อาจจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าวันดีคืนดีราคาน้ำมันดิบโลกลดลง รัฐอาจจะเลิกอุดหนุน B20 ก็ได้ ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่ผู้บริหาร GGC เขาก็รู้ตัวดีค่ะว่าธุรกิจจะพึ่งพาแต่นโยบายรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ แล้วถ้าไบโอดีเซลมันต้องพึ่งพานโยบายรัฐแบบนี้ กลยุทธ์ที่จะเป็นร่างทองเพื่อสร้างการเติบโตแบบยั่งยืน หรือสร้าง S-curve ใหม่ด้วยตัวเองของ GGC คืออะไรล่ะครับ กลยุทธ์ร่างทองที่ว่านี้ คือการมุ่งหน้าสู่ธุรกิจที่มีมูลค่าสูงหรือ High Value Evolution ค่ะ พระเอกของเรื่องนี้คือโครงการนครสวรรค์ Bio Complex หรือ NBC ระยะที่ 2 ค่ะ NBC ระยะที่ 2ที่เขาไปร่วมทุนกับทางกลุ่มเกษตรไทยหรือ KTIS ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ภายใต้บริษัทร่วมทุนที่ชื่อ GKBI ค่ะ เฉพาะมูลค่าการลงทุนระบบสาธารณูปโภคที่เตรียมไว้รองรับโครงการนี้ ก็สูงถึง 1,430 ล้านบาทแล้วนะคะ โอ้โหพันกว่าล้านแล้วนะครับ แต่ผมว่าสิ่งที่ทำให้ตลาดฮือฮาจริงๆ น่าจะเป็นพันธมิตรที่เขาดึงมาร่วมด้วยมากกว่าครับ ถูกต้องเลยค่ะ การที่เขาสามารถดึงพาร์ทเนอร์ระดับโลกอย่าง NatureWorks LLC มาตั้งโรงงานที่นี่ได้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ NatureWorks นี่คือยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลยนะครับ แล้วโรงงานนี้เขาจะผลิตอะไรล่ะครับ เขาจะมาตั้งโรงงานผลิตพลาสติกชีวภาพหรือ PLA ภายใต้แบรนด์ Inchio ค่ะ ซึ่งนี่จะเป็นโรงงานผลิต PLA แบบครบวงจรแห่งแรกในเอเชียเลยนะคะกำลังการผลิตสูงถึง 75,000 ตันต่อปีค่ะ พลาสติกชีวภาพ PLA ก็คือ พวกที่ใช้อ้อยเป็นวัตถุดิบเอาไปทำแพคเกจจิ้งที่มันย่อยสลายได้ ตอบโจทย์รักโลกหรือ ESG ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ขยี้ปมเรื่องนี้เลยก็คือ ก่อนหน้านี้ GGC เขาประสบปัญหากับธุรกิจเอทานอลค่ะ เพราะนโยบายรัฐที่เปลี่ยนไปเลิกสนับสนุน E10 E20 E85 ความต้องการเอทานอลมันก็เลยลดลง อ๋อ พอคนเริ่มหนีเอทานอลเขาก็เลยแก้เกมด้วยการเอาวัตถุดิบอย่างอ้อย กระโดดข้ามไปทำไบโอพลาสติก PLA แทนเลย ถูกต้องค่ะ นี่คือการหนีจากการแข่งขันด้านราคากับพวกสินค้าคอมมอดิตี้ไปสู่สินค้าที่มีมาจิ้นสูงกว่ามากค่ะ GGC ตั้งเป้าเลยนะคะว่าภายในปี 2030 สัดส่วนกำไร EBITDA จากกลุ่มสินค้ามูลค่าสูงหรือ HBP เนี่ยจะต้องพุ่งจาก 1% ในปัจจุบันไปเป็น 15% ให้ได้ค่ะ มาถึงจุดนี้เรื่องที่พีคที่สุดสำหรับผมเลยคือ แผนมันดูดีขนาดนี้นะครับ แต่ลงทุนระดับพันล้าน ดึงพาร์ทเนอร์ระดับโลกมาเนี่ยแล้วเขาเอาเงินลงทุนมาจากไหนล่ะครับ จะต้องไปกู้หนี้ยืมสินจนงบพังอีกรอบไหมครับเนี่ย เป็นความกังวลที่นักลงทุนหลายคนจับตาดูเลยอะค่ะ แต่ถ้าเราไปดูสุขภาพการเงินของเขาจริงๆ จะพบว่าฐานะการเงินเขาแข็งแรงมากนะคะ ถ้าดูงบเฉพาะกิจการหรือ stand alone ตอนนี้คือไร้หนี้หรือ debt free เลยนะคะ ไรหนี้เลยเหรอครับ แบบว่าไม่มีหนี้ที่มีดอกเบี้ยเลย ใช่ค่ะ
และถ้าดูภาพรวมอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio ก็ต่ำมากค่ะอยู่ที่ประมาณ 0.19 ถึง 0.3 เท่านั้นเองค่ะ โห DE 0.19 ถือว่านี่เบาบางมากเลยนะครับ หมายความว่าเขายังมีพื้นที่ในการกู้ยืมเพื่อขยายธุรกิจได้อีกสบายๆเลยสิครับ ใช่ค่ะ กู้ได้อีกเยอะโดยที่งบไม่พังค่ะ ทีนี้เราลองมาดูมุมมองจากสถาบันการเงินกันบ้างค่ะ ทาง InnovestX เขาชี้ว่ากำไรจากการดำเนินงานหรือ Adjusted EBITDA ขยับขึ้นมา 9% เป็น169 ล้านบาทค่ะ ดันมาจินขึ้นมาอยู่ที่ 3.1% แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือล่ะครับ ผมเห็นแวบๆว่าทาง Fitch Ratings เขาให้ rating ที่ LB ทับ THHH ใช่ไหมครับ ค่ะ ELS Thailand ค่ะ Fitch เขาคงอันดับความน่าเชื่อถือไว้ที่ ELS แม้ว่ามุมมองหรือ Outlook จะยังเป็น Negative อยู่ก็ตามค่ะ เดี๋ยวนะครับ คงอันดับ ELS แต่ Outlook เป็น negative มันหมายความว่ายังไงครับเนี่ยทำไมยังเป็นลบอยู่ สาเหตุที่เป็น negative เนี่ยมันมาจากการที่เขาต้องแบกหนี้ในบริษัทร่วมทุน GKBI ที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะ ซึ่งยังมีความท้าทายอยู่ แต่ Fitch เขาก็มองนะคะว่าการที่บริษัทแม่มีแนวโน้มกำไรที่ดีขึ้น มันเป็นสัญญาณบวกที่เข้ามาช่วยซับแรงกดดันตรงนี้ได้ค่ะ อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือธุรกิจหลักเริ่มฟื้นตัวก็เลยช่วยประคองบริษัทร่วมทุนได้ ทีนี้พอมาดู valuation check หรือความถูกแพงของหุ้นบ้างครับ ตอนนี้ราคาหุ้น GGC บนกระดานอยู่ในโซนประมาณ 4 บาทท้วนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โซน 4 บาท แล้วที่น่าสนใจคือค่า PBV หรือ Price to Book Value อยู่ที่ประมาณ 0.46 เท่าเองค่ะ 0.46 เท่าหมายความว่ามูลค่าหุ้นในตลาดตอนนี้มันถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์ที่บริษัทมีอยู่เกินครึ่งเลยนะครับเนี่ย ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าราคามันค่อนข้าง under value หรือถูกมากเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ที่มีอยู่ และพอเขาพลิกกลับมามีกำไรปุ๊บค่า PE ก็เหมือนได้เริ่มกลับมานับหนึ่งใหม่อีกครั้งค่ะ แปลว่านี่คือจุดที่ผลประกอบการหรือปัจจัยพื้นฐานมันเริ่มขยับสวนทางกับราคาหุ้นที่ยังกองอยู่โซนล่างสินะครับ ถูกต้องค่ะ ถ้าเราวิเคราะห์หน้าปัดเทคนิคหรือ technical chart เพื่อให้เพื่อนๆซีผู้ฟังเห็นภาพนะคะ แนวรับที่เป็นเหมือนประการหินของหุ้นตัวนี้ จะอยู่ที่โซน 3.80 ถึง 4 บาททวนค่ะ 3.8 ถึง 4 บาทคือเป็นโซนที่คนเริ่มเข้ามาเก็บของใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มันเกิดสัญญาณการสะสมหุ้นหรือ accumulation หลังจากที่มันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะ ส่วนแนวต้านที่มีนัยสำคัญ จะรอทดสอบอยู่ที่ 4.24 ถึง 4.50 บาทค่ะ น่าสนใจมากครับ มันเหมือนกับเป็นจุดรับร่างทองสำหรับคนที่มองเห็นศักยภาพในการพลิกฟื้นของเขาเลยนะครับ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนะคะ มันยังมีประเด็นความท้าทายในอนาคตที่ต้องจับตาดูให้ดีเลยค่ะ ความท้าทายอะไรเหรอครับ นั่นคือกระแสรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV transition ค่ะ คือโอเคแหละ แม้ตอนนี้รถบรรทุกขนาดใหญ่จะยังจำเป็นต้องใช้ไบโอดีเซลอยู่ เพราะแบตเตอรี่ยังลากน้ำหนักไม่ไหว แต่ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งเทคโนโลยีแบตเตอรี่รถบรรทุกมันพัฒนาเร็วกว่าที่คิดล่ะค่ะ แบบชาร์จเร็ว น้ำหนักเบา วิ่งได้ไกล โห ถ้าเป็นแบบนั้นความต้องการไบโอดีเซลอาจจะโดน disrupt อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ใช่เลยครับ นี่คือโจทย์ข้อใหญ่เลยว่า GGC จะสามารถวิ่งข้ามสะพานจากยุคไบโอดีเซลไปสู่ยุคพลาสติกชีวภาพได้ทันเวลาหรือเปล่า ธุรกิจร่างทองของเขาจะโตขึ้นมาเสียบแทนรายได้เดิมได้ทันไหม นี่คือสิ่งที่เพื่อนซีผู้ฟังต้องคอยติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดต่อจริงๆครับ ข้อมูลที่เราเอามาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเดียวเลยนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของการปรับตัวของธุรกิจไทยท่ามกลางคลื่นความกดดันระดับโลก ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เรื่องเทคโนโลยีซึ่งล้วนกระทบต่อพอร์ตลงทุนของทุกท่านเลยค่ะ ใช่ครับ การลงทุนยุคนี้ต้องมองให้รอบด้านจริงๆครับ วันนี้ผมและทีมงานต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลในรายการของเราอย่างใกล้ชิดมาจนถึงนาทีนี้ และทางเราก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกยอดซูเปอร์แตงส์และค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ทุกท่านส่งเข้ามาสนับสนุนกันด้วยนะคะ มันช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราได้เยอะเลยค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามและกดแชร์ต่อ EP นี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มดงานทุกคนได้ก้าวข้ามทุกความผันผวนของตลาด และเตรียมตัวไปรับร่างทองไปด้วยกันสำหรับ Insight AI Brief วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้ว
จะมั่งคั่งไปด้วยกัน Inside A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ